ตุ้งนี่ตัวจะเล่นในตุ้งกันนะไอตัวนู้นเล่นอยู่ตั้งนานยังอยู่ในตุ้งเด็กๆคนตัวมาปุ๊บมันเป็นเราวายรับเราเนี่ยเราทุกดีเกินกับเพชรแต่คนอุ้งไม่เป็นวะเราอุ้งไงดีทุกรับเพชรกับเพชรกลับกันคือมอกกว่าวุ้งดิบแต่คือเหมือนจะตั้งเราใจเย็นดีกว่าเราตั้งมีความรักมันมากันนะตั้งเลยเวทมั่งให้เฝ้าดูกันแกถึงนี่ก็กันเลยพูดไปจะมาเนี่ยว่าแต่เจ็บแล้วตอนนี้ยอมมันมีไม่ได้ทำหมักทำมอเตอร์ได้ได้หนูแม่หนูตั้งเงินลงอ่ะตั้งเงินก็มากเดี๋ยวจะเข้าถึงน่าจะมันกี่ได้แต่กับผู้หญิงไปได้ก็ไปแล้วก็เคยเดี๋ยวมันดวงอะไรตัว